อันนี้ยังไม่ทันใหญ่นะครับยางมันทันแข็งอยู่เดาเด้ดาบุกว่าไอ้เข้าบ้านกันนี่เหรอไม่ได้เดี๋ยวเนาะเข้าบ้านก็ได้ดูใบเหรอนั่นดูใบเหรอดูใบขมวงนั่นดูใบนะหนาวเปล่าน่าได้เย็นคนเดียวสิใบก็ดีครับตอนนั้นนี่เย็นทั้งเลยได้กันเหรอทั้งหนาวว่ามึงนั่นอยู่ในห้องแอร์ดิครับก็สวัสดีครับอยู่กับผมหมูน้อยร้อยทอครับเช้าครับเติมน้ำมันไมโครก่อนก็ยังไปดีไปเมียเนี่ยเป็นเต่าทั้งเร็วตาไปเนี่ยรู้แล้วว่าเราเป็นมือดอกกันไปเนี่ยก็ต้องมา30,000ขึ้นหลายเป็นทั้ง30,000เพราะนี่แหละทั้ง10,000มี5ทั้งหมดถึงทั้งไหนแล้วกักขังฉันถือกักฉันไปตั้งหนองอะไรอยู่กันทำอะไรให้พวกยังคนในแรงเลยหาแนวกินแล้วถ้าเด่นหนึ่งนี่ก็จะเป็นตัวร้ายอยู่แล้วมันเด่นเราไม่เซียวเลยก็ทำอะไรกันทำไมถือกล้องกันเรื่องของผมวันตะก้อบางนี่เจ็บซี่เกือบไหมตอนเกือบเสียเลยนี่เจ็บซี่เกือบไหมอย่างไปมาแล้วนี่เจ็บมันดิยังไม่ได้ว่าบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวกลับละเดี๋ยว3เดี๋ยวเลยไอ้ยัง2 ขวดมั้งดึกสายแข็งแล้วนี่ดึกสายแข็งสารข้าวไม่ได้กินนี่อาจจะโดนแล้วเอาอย่างงี้น้ำมันไงโว้ย2 ทางกับพ่อแล้วน้ำมันก็มาเติมมาลัดเดียนน้ำมันเหมือนแค่นี้เติมมาหลายดิน้ำมันลงดิเอาแล้วมึงเอากันปั้นท่านอาบนะว่ากันปั้นเติมที่ถังได้ป่ะสัตว์ที่ถังเลยเพราะว่ามันจังไม่ได้เติมดูมือนอาจจะไปประมาณมันเติมเสียเวลาอีกครับเติมเดียวเลยเติมหมูครับเต็มนี่อัดเต็มนี่เท่าไรนี่400ป่ะเสียเวลาบอกพี่พยายามว่ากดปลูกร่างหลายสิแล้วเกินได้ไปยังผมไม่ได้ราคาทั้งหมดแต่แดงบัวเมียนมันบอกเขาจะเป็นเสียเวลาบอกพี่จะคือว่าไปโดนมันมาแล้วมือแรกมาฝันเรื่องกันจะตัวมือแรงจะช่วยหรือว่ามือแรงพี่คิงหิวห้ำทาแล้วกินอะไรเดี๋ยวไว้กินน่ะตอนแรกนี่ปั้นพูดเล่นป่ะปั้นพูดเลยตอนแรกเดี๋ยวซิปเกี่ยวเดี๋ยวพวกเจ้าไม่เดี๋ยวซิปเกี่ยวแล้วมูเลยเกี่ยวแรกคนละ20,000เดี๋ยวซิปเกี่ยวเจ้าพี่หูไม่ได้หนีเจ้าน้อยเด็กจังเกี่ยวเมื่อนั้นดิ2เมื่อนั้นน้อยบอกกันจะไปที่ร้านไหมฮะกันน้อยบอกกันจะไปที่ร้านไหมหัวถ้อยไหลอยู่จนนี่ทั้งจะระบีเสียเนี่ยเลยไหลเลยเดี๋ยวยุ่งกันทั้งจะระบีเสียเลยบางอาชีพดีกว่าอย่างนั้นแตกกระจกครับนี่หมายถึงเลยที่เหยียบคนนั้นแม่เลยที่เราไม่พ้นอันล่างเห็นไหมเอาคือรูปบ่เห็นห้อยอ่ะเอามองไว้แตกไหนวะแตกไหนมองนี่เห็นอยู่นี่ห้าวทางจะเลยจะว่าทางจะมีบ่เห็นอยู่ประจำเลยแล้วตัวที่มองไว้หลังรถแม่เหมือนกันเนี่ยกันเยอะกันนะนี่ครับเดี๋ยวมาเอาหมูกับคันนี้เลยปลาเม็ดเต็มเปียนี่ครับตัวเต็มนี่ตัวละ400แล้วว่าขาดทุนเมียนเต็มนี่จะเป็นอย่าพันเลย950เป็นยังไงมันลูกเลยเต็มที่ประ
900เรื่อง800ถึง100แล้วก็มัน26 บาทเป็น100 26 บาทเริ่มวันนี้26มื้อ25บ่มื้อ28เอาละเอาให้กันเลยนะเห็นว่าใครไปที่กันกดดีกินเลยเนี่ยเอาให้มันเหมือนหลุดแล้วเอาหลุดกันเด้อว่าเอาหลุดเองทักคนก่อนมันใครมาเลยครับขายนี่คือรถขายหมูถ้าติดเกียร์เหรอถ้าติดเกียร์เอาแรงมันมือมันไม่อยากครับเดี๋ยวทุกทายมือนึงก็เลือกเลย บ่เป็นมันมาตั้งกล้วยทานหรอบ่ป่ะนี่ เลือกได้ก่อนนะประตูต้องดูแล้วว่าผมเลี้ยวซ้ายเขาเลยบ่มันมีซอยบ่ จะได้เราทานแล้วอะไรกันครับนี่เขาจะมีมืออาจจะตัวเองคนใหญ่เดี๋ยวมันจะขอเราผู้ขันขอไม่ขอทำอะไรถามเรามันเข้าเห็นไหมหลักมันเข้าเห็นไหมตอนไปเก็บแล้ววันคงตำมือดูความดังดูคงตำมือลูกปี้ว่ะไอ้เจือเมื่อวานนี่จวดคักเลยป๋าเกมได้ไงมันอยู่กับคนตายกับตัวตัวนั่นเนี่ยตัวตัวเวียนตัวตัวนั่นเนาะจนว่าไอ้นั่นลบออกมันได้ไหมยกมาคืนเหรอกูกันแล้วแย่งเลยมันเดี๋ยวผมคนแม่งผมทานกับไอ้ไม่จับผมไม่ได้หมดจะไปจอดใต้ต้นเขาด้วยนี่หมูฟังนี่ ไหนลงนี่เลยเย็นเริ่มเย็นลงนี่เลยอันนี้ต้นยูคานะต้นยูคาต้นยูคานี่บ่สองต้นนี้กันนะมันนี่ดีข้างกระดงเลยโอ้ยหมู่บ้านกับบ้านกี่แล้วจะเป็นแมวถึงมันนี่ไหมนี่ครับเดี๋ยวขับรถพี่ท็อปไปเมียนก่อนโอ้มันรูดแอร์หนาวครับโอเคครับไปโอ้ขาดตำแห้งครับโยนหน่อยเดียวเองกระโดดเลยถอยยาวครับถอยยาวสอบไปกับขี่ผ่านไปกับตุกบวกขางซ้ากับให้หน้าเลยครับเดี๋ยวเราเอาหัวไปซุปป่าก่อนเราโยกกันส้นไปเหรอยกแล้วครับยกกันทุนแล้วแหละดินด่วนนั่งอะไรอยู่คนเดียวนี่โอ้ลมพัดลมแอร์นี่เย็นมากเลยครับเบอร์2นี่เท่าเบอร์3ผมเลยมั้งนี่เจี๊ยบ
ครับ นี่ครับนวมพวงมาลัยสีดำเกล็ดกากเพชรสีแดงครับ ถุงเกียร์เหมือนกัน อันนี้ของใหม่ญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นสวิตช์แต่นะเกือบดูเสียท็อปก็ไปถังกันเมื่อคืนกับดินด่วนครับดำเมิดตูดดำสวัสดีครับอยู่กับผมรถดังซิ่งดินด่วนครับ ผมไม่เชื่อหรอกจริงไหมนะเดี๋ยวเจอดันตูดอีกเที่ยวสุดท้ายวันนี้ นี่ครับเรียบร้อยรักษาอาการแทนอีก1 วันมือปืนรับจ้างครับ วันนี้ยังเข้าไหนมาทำงานบัดนี้ ออกมาแหม่ขาเขาซีดเอาเด่นคิดว่าถือค่อยๆก็ฟงดงอยู่ ว่าที่อู่เขาเลย เขาดูเขา โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับฝากกด Subscribe ด้วยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ